แอสซิสต์มากที่สุดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้สร้างโอกาสทองมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้สร้างโอกาสจากโอเพนเพลย์มากที่สุดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้และจ่ายบอลเข้าเขตโทษแม่นที่สุดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ซึ่งที่พูดมาทั้งหมดนี้เหมาะสมทุกประการอย่างเป็นทางการบรูโน่เฟอร์นันเดสนั้นผงาดคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีกประจำฤดูกาลนี้ 2025-26 ไปครองเป็นที่เรียบร้อยครับเพื่อนๆด้วยผลงานอันยอดเยี่ยมหลังลงเล่นไป34นัดทำไป8ประตูพร้อมกับทำไป20แอสซิสต์นี่ไม่ใช่แค่รางวัลของคนที่ยิงเยอะที่สุดไม่ใช่รางวัลของคนที่มีตัวเลขการแอสซิสต์มากที่สุดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้แต่รางวัลนี้มันคือรางวัลของนักเตะที่สร้างความแตกต่างให้ทีมในทุกๆเกมเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับรางวัลที่บรูโน่ได้ไปนี้ยังไงคอมเมนต์มาซึ่งทุกครั้งที่เขาโดนวิจารณ์ทุกครั้งที่โดนตั้งคำถามแต่สุดท้ายนั้นเจ้าตัวนั้นเลือกตอบกลับด้วยผลงานในสนามจากวันที่หลายคนนั้นสงสัยแต่วันนี้ทั้งลีกยอมรับแล้วว่าบรูโน่คนนี้คือหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดในฤดูกาลอย่างแท้จริง